สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้โหลิซ่ามาอีกแล้วนะครับ Born Again If you try just a little more times, what would have ซึ่งเป็นเพลงใหม่ที่ออกมาในเดือนมกราของปีนี้นะครับแล้วสุดยอดจริงๆอันนี้อาจจะเป็นเพลงที่ลึกซึ้งที่สุดจากบรรดาเพลงที่ออกมาภายใน2ปีที่ผ่านมานะครับผมเริ่มเห็นว่าเพลงแต่ละเพลงเหมือนกับว่าทอผ้านะครับแล้วกำลังจะเห็นภาพกว้างของเพลงทั้งหมดเลยมันเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์นะครับที่มาต่อกันได้ซึ่งเพลงในวันนี้ผมเห็นว่ามีหลายคนมาแปลแล้วเขาแปลแบบผิวเผินนะครับก็แปลได้แต่จริงๆถ้าดูแล้วมันลึกซึ้งมากทั้งด้านประวัติศาสตร์ทั้งด้านศาสนาด้วยนะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับผมเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างเคร่งศาสนานะครับแล้วครึ่งหนึ่งของชีวิตผมเคร่งศาสนาเหมือนกันก็ใช้เวลากว่าจะออกได้นะครับแต่ถ้าอยากเข้าใจเพลงนี้ต้องเข้าใจโลกนั้นที่ผมอยู่ตั้งแต่เกิดนะครับเป็นโลกของพวกคริสต์นะครับแล้วเป็นคริสต์ที่ไม่ธรรมดานะครับมันไม่เหมือนคาทอลิกนะครับเป็นพวก born again เขาเชื่อว่าเขาเกิดมาใหม่ถ้าเชื่อในพระเยซูก็เหมือนกับว่าเขาเกิดมาใหม่ทีนี้เราเห็นว่ามีการเปรียบเทียบระหว่างการดำเนินชีวิตของลิซ่ากับเรื่องราวต่างๆที่เราเห็นในประวัติศาสตร์และศาสนาไปด้วยก็วันนี้ผมแปลทั้งภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยในระดับผิวเผินผมแปลในสายตาของเจ้าของภาษาอังกฤษในระดับผิวเผินนะครับแต่ผมอยากจะอธิบายว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในโลกคู่ขนานที่กำลังเกิดขึ้นเบื้องหลังนะครับในฉากของ MV ซึ่งคนที่ออก MV นี้เขาเก่งมากผู้ประดิษฐ์ MV เขาเก่งมากเราเห็นว่าเขาแบ่งเป็น5ฉากหรือ5 act แล้วทั้ง5 act นี้นะครับก็มันจะสามารถต่อเหมือนจิ๊กซอว์เหมือนกันเพื่อที่จะสื่อความหมายของลิซ่านั่นเองครับเรามาดูกันโอเคฉากที่เปิดนี่คือ introduction นะครับเป็นนาฬิกาใกล้จะตี3หรืออาจจะบ่าย3ก็ได้แต่คิดว่าน่าจะประมาณตี3ครับแต่สิ่งที่แปลกคือเวลากำลังย้อนหลังOkay, born again, the transformation into a new woman who embraces her freedom to become the person she desires to be. ผมแปลว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสู่ผู้หญิงคนใหม่ที่โอบรับอิสรภาพของเธอก็เขาอยากจะอิสระไม่เหมือนเดิมเพื่อเป็นในแบบที่เธอปรารถนาก็เขาอยากจะเป็นในสิ่งที่อยากเป็นโอ้โหมีหลายอย่างจริงๆเวลาดูคลิปนี้มันต้องตัดปกติเราเห็นว่ามี30เฟรมต่อ1วินาทีบางทีเขาจะทำเป็น1เฟรมต่อภาพสุดยอดจริงๆ if you try just a little โอเคOh if you try just a little more times โอเคแรกๆ if you try just a little more times ขอโทษนะครับคุณลิซ่าใครเขียนภาษาอังกฤษนะผิดนิดนึงนะแต่เข้าใจอาจจะเป็นแรปเขาสามารถแปลงภาษาอังกฤษได้ if you try just a little more times ถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง if you try just a few more times or a little bit more ผมแปลว่าถ้าเธอลองอีกสักหน่อยก็ถ้าพยายามมากกว่านี้นิดหนึ่งเนาะmore times, what would have made you I would have made you a believer เราเริ่มเข้าสู่เรื่องศาสนานะครับฉันจะทำให้เธอศรัทธาทีนี้ถ้าเป็น believer แล้ว born again believer ก็คือคนที่รับพระเยซูเข้าสู่หัวใจไปแล้วที่เชื่อในพระเยซูเชื่อว่าพระเยซูเป็น savior ผู้ที่กู้ชีวิตจากบาป a believer would have showed would have showed you what it's like จะทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างyou what it's like ทีนี้ผมอยากจะให้สังเกตว่าลิซ่าเขาแต่งตัวยังไงลองดูที่เล็บนะครับโอ้โหเล็บนี้เหมือนแม่มดหรืออาจจะเหมือนมังกรที่มือซึ่งเป็นผู้บาปเขาเป็นชุดดำหมดเลยแล้วถ้าเราย้อนยุคนะครับเราเห็นว่าผู้หญิงในโบสถ์เขาไม่มีเสียงเขาไม่มีตำแหน่งเขาไม่มีบทบาทที่สำคัญในโบสถ์ซึ่งเขาต้องอยู่เบื้องหลังตลอดแล้วเราเห็นเรื่องยินกับหยางเหมือนกันเราเห็นขาวกับดำอันนี้เป็นประเด็นในคลิปนี้ด้วยนะครับก็ขาวกับดำทีนี้ดำก็คือผู้หญิงที่ต้องเงียบที่ต้องหุบปากไม่พูดแล้วเขาถือว่าเขาเป็นผู้บาปด้วยก็เลยแต่งชุดดำแบบนี้แล้วก็เล็บดำแล้วอย่างเดียวที่มีสี
ลองดูที่ปากมันออกชมพูนิดหนึ่งนอกจากนั้นมันจะออกแนวขาวดำก็อันนี้ตั้งใจนะครับแล้วทุกอย่างมันเป็นดำๆเราเห็นว่าที่แต่งหน้าอาจจะเหมือนเป็นน้ำตาไหลด้วย Every single night. ทุกๆคืนแล้วดูรูปนี้ก็เหมือนเป็นแม่มดนิดหนึ่งครับก็ลองดูอีกสักพักหนึ่งเราจะเห็นเรื่องแม่มดโอเคนี่เป็นฝรั่งเศสเราจะเริ่มเข้าสู่ฉากที่หนึ่งครับโอเคเรารู้ทันทีว่าเราอยู่ฝรั่งเศสแล้วนี่เป็นชุดหลุยที่เขากำลังนอนกันอยู่แล้วนี่เป็นสิ่งที่เป็นบาปจริงๆหนึ่งเขาใส่ชุดดำแล้วเป็นผู้หญิงที่นอนอยู่ด้วยกันซึ่งเมื่อก่อนเขาจะไม่ทำแบบนี้เลยเป็นบาปครับ In the car top down black shades on ทีนี้เขาอยู่ในรถอีกแล้วก็เหมือน rockstar sitting on the dash ก็เราเห็นว่าเป็นภาพเก่าแก่แต่กำลังพูดถึงประเด็นโมเดิร์นทันสมัยก็ขับรถในเมืองเราเห็นว่าโดจาแคทเขาเริ่มเข้ามาแล้ว I just broke up with a man like เพิ่งเลิกกับแฟนเราเป็นผู้ชายที่โง่นะที่เขาทำจนเลิก One X in the passenger seat ก็เป็นภาพเหมือนขับรถในเมืองเหมือน rockstar อีกแล้ว One X in the passenger seat cause I'm done เหมือนกับว่ารถกำลังขับอยู่แล้วคนที่เป็นอดีตแฟนมันเริ่มนั่งเหมือนเขากำลังเรียงกันอยู่ไม่รู้อนาคตต่อไปจะมีสักกี่ที่นั่งที่จะมีอดีตแฟนนั่งกันอยู่ Done yeah never going back จบแล้วจะไม่ย้อนกลับไปอีกแล้วนะ down rude boy get your foot up off my dash ผู้ชายอาจจะอยากกลับมาเขาบอกว่าพอเหอะแล้วไม่ต้องใส่หน้าฉันอีกแล้วไม่ต้องเอาหน้าเธอหรือเท้าขอโทษนะครับตีนเธอมาใส่หน้าฉันอีกแล้วก็ออกไปเหอะ Got all the receipts I'm a businesswoman มีใบเสร็จครบหมดแล้วนะอันนี้อาจจะหมายความว่าการกระทำของผู้ชายทำไมถึงลิซ่าอยากจะเลิกกันเขามีหมดแล้วเขาบันทึกหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ชายทำมาถึงเขาตัดสินใจว่าอยากจะเลิกกัน A little bit of heartbreak ทีนี้ผู้หญิง3คนกำลังนั่งกันอยู่แต่ลิซ่าเขามีปีกอาจจะเหมือน Victoria's Secret เหมือนกันที่เป็นปีกนางฟ้าหรือปีกผีเสื้อนะครับ A little bit of how could you do that ตอนนี้เริ่มมีสีที่ใบหน้าเมื่อกี้เป็นขาวดำหมดเลยแต่สีกำลังจะมาที่ใบหน้าด้วยครับ A little bit of talking out your ass แปลว่านิดหน่อยแบบพูดอะไรก็ไม่รู้หรือพูดอะไรก็ไม่คิดและดูแบบนี้เหมือนเป็นนางฟ้าเริ่มกางปีกออกมา A little bit of look of what you had but could not hold ต้องเข้าใจเวลาฝรั่งนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้าแต่งงานพิธีสมรสเขาจะใช้คำว่า to have and to hold เพื่อที่จะเป็นคู่สมรสซึ่งกันและกันทีนี้ look at what you had but could not hold หมายความว่าเขามีนะแต่จับไม่ได้ you could not hold เหมือนกับว่าผู้ชายควบคุมไม่ได้เพราะว่าภาษาอังกฤษ to have and to hold แปลว่า to hold ซึ่งกันและกันแต่ทีนี้ผู้ชายจับไม่ได้หรือถ้าเป็นลิซ่าอาจจะจับไม่ทัน and that's on you baby too bad นี่คือความผิดเธอนะไม่ใช่ฉันน่าเสียดายเนาะ I'm about to make it heard as I vroom vroom ก็เขากำลังจะออกไปนะเราก็จะทำให้มันดังให้ทุกคนเห็นทำให้ทุกคนรู้ว่าเขากำลังไปด้วยเขากำลังจากกันไปแล้วนะแล้วใครๆก็จะรู้เลย Ice cold how I leave you alone but please เขาจะทำแบบเย็นชาเขาไม่สนใจความรู้สึกของผู้ชายเขาจะไปเลยโอเคเราเขาก็แบบจูบบายบายทีนี้เรามีโดจาแคทเข้ามาแล้ว If you tried just a little more times ภาษาอังกฤษไม่รู้ทำไมมันต้องเป็น just a little more times อาจจะเป็นโดจาแคทที่แต่งเพราะจริงๆภาษาอังกฤษของลิซ่าเก่งแต่โดจาแคทไม่รู้มันเก่งแค่ไหน If you tried just a little more times if you tried just a few more times or a little bit more ถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะ I would have made you a believer จะทำให้เป็น
ผู้ศรัทธาหรือผู้เชื่อในดิฉันหรือในพระเจ้า แล้วทีนี้ลองดูเป็นรูปผู้หญิงซึ่งถ้าสมัยก่อนในพระคัมภีร์อันนี้อาจจะเป็นอีฟก็ได้เป็นผู้หญิงคนแรกซึ่งทำให้ผู้ชายบาปแล้วทั้งโลกมันจะตกในบาปด้วยถึงต้องมีพระเยซูมาในอนาคตต่อไปก็นี่อาจจะเป็นอีฟก็ได้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องศึกษาเห็นสีมันกำลังเริ่มเด่นอยู่ทุกๆคืน To be born again baby ผมอยากจะให้เห็นอะไรที่ผมแอบเห็นเมื่อกี้ลองดูมีไอสเกตนะครับอันนี้เป็นสเกตน้ำแข็งแปลกมากทำไมฝรั่งเศสมันต้องมีสเกตน้ำแข็งแล้วถ้าเราดูสเกตนี้จริงๆมันมาจากยุค 70-80 ที่มันเริ่มแบบดังๆ roller skate ice skate แต่ ice skate มีอะไรเหมือนเป็นใบมีดเราจะเห็นอีกสักพักหนึ่งมารีอันโทเนตที่ต้องตัดหัวออกแล้วอันนี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการตัดหัวออกก็คือใบมีดที่ลงมาอย่างนี้เลยเพราะไอสเกตมันเป็นสิ่งที่แปลกมากที่จะมีอยู่ในปราสาทฝรั่งเศสจากสมัยก่อนโอเคเราแปลได้ if you stay just another few nights ถ้าเธออยู่ต่ออีกไม่กี่คืนแต่เราเห็นมันแปลกมากมันเป็นอุปกรณ์ยิมนาสติกมันเกี่ยวอะไรกับเพลงที่กำลังร้องอยู่ลองดู I could have made you pray to Jesus ดูสิมันเกิดอะไรขึ้นผมจะย้อนกลับไปดูนี่อะไรอันนี้เป็นเหรียญอาจจะเป็นเหรียญทองของนักยิมนาสติกนะครับแต่ถ้าดูอย่างนี้มีวงกลมแล้วมีดาวซึ่งเป็น five-pointed star อันนี้คือรูปของปีศาจหรือซาตานนะครับก็เป็น pentagram แล้วเราเห็นว่ามีดาวคนอาจจะคิดว่าอ้าวเราทำไมธงชาติหลายธงชาติเขาก็มีดาวแบบนี้แต่จริงๆถ้าเป็นคริสเตียนนะเขาเชื่อว่ารูปภาพนี้เป็นรูปภาพของเซตานหรือบิลเซบับซึ่งเป็นตรงกันข้ามกับพระเยซูจริงๆเขาไม่ได้เป็นพระเจ้าเขาเป็นปีศาจเขาเป็นซาตานแล้วดูสิปุ่มรูปภาพนั้นมันกลายเป็นวงกลมที่จับอยู่เราเห็นทุกอย่างที่เขาเห็นในคลิปนี้เหมือนกำลังบ่งชี้ถึงการประหารชีวิตแล้วฉากอะไรต่อไปลองดูสิครับคอเป็นคอของลิซ่าคอยาวมากผมไม่มีคอแต่ลิซ่าคอยาวเพราะว่ามารีอันโทเนตเขาโดนประหารชีวิตหลายคนอ้างว่าเป็นเพราะเป็นผู้หญิงก็ลิซ่าเขากำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นว่าลิซ่าเป็นผู้หญิงที่ในอดีตอาจจะโดนประหารชีวิตถ้าเล่นยิมนาสติกอันนี้เขาเรียกว่า the cross ซึ่งมันยากมากแต่อันนี้เหมือนไม้กางเขนของพระเยซูซึ่งเป็นวิธีมรณภาพของพระเยซูเป็นวิธีประหารชีวิตก็ต้องอยู่บนไม้กางเขนแล้วก็ตะปูแบบเป็นตะปูโลหะใหญ่มากที่เข้ามือแล้วก็ต้องแขวนอย่างนี้ประหารชีวิตก็ตอนนี้ลิซ่าเขากำลังแขวนอยู่แทนพระเยซูแล้วทีนี้เขียนว่า would have showed you to the light ถ้าเราพูดถึง to the light ปกติเป็นพระเจ้าหรือพระเยซูสำหรับชาวคริสต์คงพาเธอไปเห็นแสงสว่างนี้ก็คือพระเจ้าพระคริสต์หรือพระเยซูนั่นเองเพราะตอนนี้ลิซ่าอาจจะอ้างว่าเขาเป็นพระเจ้าของผู้ชายแล้วถ้าเขาเชื่อในลิซ่าทุกอย่างมันจะดีแต่ที่เขาไม่เชื่อเขาก็ต้องจากกันไปทุกๆค่ำคืนตอนนี้เขากำลังแขวนจริงๆแล้วตรงนี้เป็นที่มีแป้งนะครับเวลาเขาทำพวก rings แต่มันเหมือนที่ทำ baptism ด้วยที่เขาจะเจิมหัวเด็กด้วยทุกอย่างเราเห็นจากโลกปกติโลกทันสมัยมันจะสะท้อนถึงเรื่องลึกซึ้งทางด้านประวัติศาสตร์กับศาสนาไปด้วยครับโอเคนี่คือพาร์ทที่2ครับพาร์ทที่2ก็คือ Salem Witch Trial เราเห็นว่าเป็นการไต่สวนของแม่มดที่ซาเลมที่สหรัฐเขาหาว่าผู้หญิงในสมัยนั้นจริงๆ
ไม่ควรมีตำแหน่งในสังคมหรือที่สาธารณะแล้วผู้หญิงที่ออกมาเด่นๆแบบนี้ก็เห็นว่ามันเสี่ยงนะมาจากนรกฉะนั้นเราต้องมีการไต่สวนว่าเขาเป็นแม่มดหรือไม่ทำยังไงถ้าอยากจะทดสอบว่าเป็นแม่มดต้องเผาถ้าเผาแล้วอยู่รอดแสดงว่าเป็นแม่มดจริงแต่ถ้าตายแสดงว่าไม่ได้เป็นแม่มดเฮ้ยยังไงก็ต้องตายก็นี่แหละเป็น Salem Witch Trials หรือการไต่สวนของแม่มดที่ซาเลมครับ Bitten from the fruit, but can't give back. เราเห็นว่าถึงเป็นแม่มดแต่จริงๆเขากำลังอวดความเป็นผู้หญิงเพราะสมัยนั้นเขาก็ต้องปิดแต่เขาไม่สนใจแล้ว You've been bitten from the fruit but you can't give back อันนี้จะย้อนกลับไปที่พระคัมภีร์ของแอดัมกับอีฟนะครับซึ่งเขาหาว่าอีฟเขากัดแอปเปิลซึ่งเป็นแอปเปิลที่งูให้มางูคือใครงูก็คือซาตานก็พอกัดปุ๊บเป็นบาปครั้งแรกของประวัติศาสตร์ที่ทำให้โลกทั้งใบตกในบาปแล้วตกนรกด้วยเพราะผู้หญิงที่กัดแอปเปิล You've been bitten from the fruit but you can't give back เหมือน be bitten แล้ว bite fruit ไม่ใช่ fruit bite us แต่เป็นงูที่กัดเราแต่เขาหาว่า the fruit เป็นผู้หญิงแล้วผู้หญิงเป็นสิ่งที่กำลังกัดกลับไปเหมือนผู้หญิงแค้นแล้วผู้ชายเขาสู้กลับไปไม่ได้แล้วเขากำลังเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซาเลม Nice to leave you, Nice to leave you จริงๆเขารู้สึกดีใจที่จากกันไปเนาะ but I will be a fool. แต่เขาจะเป็นคนโง่ถ้าไม่ถามนะเราดูภาพนี้เขากำลังกางแขนเหมือนพระเยซูด้วยทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลยของทุกฉาก Got the egg. เราเห็นว่า seen the light อยู่ข้างบนก็เป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าแล้วอันนี้เหมือนเป็นศาลเขาจะเอาเก้าอี้มาเรียงกันแบบนี้แล้วผู้หญิงต้องอยู่ตรงกลางมีดินแล้วเขาจะอยู่ตรงกลางแล้วทุกคนเขาจะหาว่าเป็นแม่มดหรือไม่จริงๆไม่มีหลักฐานแต่เขาจะหาให้ได้พอหาให้ได้เขาต้องประหารชีวิตเขาจะทำยังไงทำให้จมน้ำหรือเผา Do your words and God's แต่เราสังเกตทีนี้เมื่อกี้เห็นเล็บของแต่ละคนมันดำๆตอนนี้เราเริ่มเห็นสีขาวโผล่ขึ้นมาจำได้ไหมจาก New Woman ยินกับอย่างขาวกับดำทีนี้ดำเริ่มกลายเป็นขาว do you now? เขาอยู่ใต้แสงสว่างของพระเจ้า Keep me strong นี่คือสิ่งที่เวลาคนอธิษฐานเขาจะพูดกับพระเยซูหรือพระเจ้า Keep me strong ช่วยทำให้ข้าพเจ้าแข็งแกร่ง Choosing to carry on one after one เลือกเดินหน้าต่อหลังจาก Didn't carry on after one. Too many lies would be wrong so long โกหกมากไปอันนี้ที่นี่เหมือนกับว่ามันกลับด้านเขาจะบอกว่าตัวเขาเองอาจจะต้องโกหกเยอะไปจนเขาสงสารผู้ชายก็เลยบอกว่าเลิกกันเถอะ Lies would be wrong. So set your pipe back. Said hip hop tags on my shopping spree โอเคบอกว่าเขาซื้อของหรูเหมือน pop tags เขาซื้อ LV แล้วก็ยี่ห้อดังๆตอนไปช้อปปิ้งก็นี่เราเทียบกับเมื่อกี้เราอยู่ในประวัติศาสตร์แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ปัจจุบันกำลังซื้อของกันอยู่ So my shopping spree. แต่ทีนี้เขากำลังจะผูกแขนอยู่บนหัวเตรียมตัวพร้อมที่จะโดนเผาโดนประหารชีวิตเนื่องจากว่าเป็นแม่มด Shopping spree. Stay mad when I show them all the long receipt. สังเกตมีไฟเริ่มมาแล้วนี่คือไฟของการประหารชีวิต They laugh at you crash out like a They laugh but you crashed out like a comedy เขาหัวเราะนะแต่สุดท้ายเขาพังเหมือนมุกตลก comedy. I can't be a shit. I can't be your sugar mom get a job for me shit ฉันจะไม่เป็นแม่เลี้ยงนะไปหางานเถอะ Mom, get a job for me. Shit. Boy let go แล้วที่นี่มันน่าแปลกมากเมื่อกี้เราเห็นว่าเป็นซาเลมเป็นฝรั่งเศสซึ่งเป็นสิ่งโบราณแต่ทีนี้เรามีเป็นวิดีโอเทปอันนี้เป็นบีทาหรืออาจจะเป็น VHS จากสมัยยุค80เรามีเทปคาสเซ็ตเราเขียนว่า Born Again ไม่รู้โดจาแคทเขาเกิดปีไหนแต่2 ครั้งแล้วเราเห็นว่าเขากำลังบ่งชี้ถึงยุค80มีตัวไอสเกตมีรองเท้าบูทไอสเกตแล้วมีเทปที่มาจากยุคนั้นเลย
ก็เขาอาจจะอ้างอิงถึงยุค 80 ไม่รู้เพราะอะไร Boy, let go. Let me live happily forever. Let me live happily forever after more ก็นี่เหมือนเป็น fairy tale การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็น happily ever after เหมือนหนังฟ้าในเรื่องนิทาน I hope you learn something from I hope you learned something from a little fiasco หวังว่าคุณได้เรียนอะไรบางอย่างจากเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะคำว่า fiasco หมายความว่าสุดท้ายเรื่องนั้นมันวุ่นวายจนพัง แต่ขอให้เป็นบทเรียนบ้างเนาะ little fiasco. You played the game smart, letting little me pass go. You played the game smart letting me pass go course ก็จริงๆคุณฉลาดนะที่ปล่อยให้ฉันไปก็จะบอกเพราะอะไรทีนี้ CI อันนี้คือปีที่1แสดงว่าเรากำลังจะเข้าฉากใหม่อีกแล้วฉากนั้นก็คือ Adam and Eve เป็นที่กำเนิดของมนุษย์หรือของโลกของจักรวาลตามพระคัมภีร์ของชาวคริสต์ If you try just a little more, If you try just a little more time ลิซ่าภาษาอังกฤษครั้งต่อไปนะให้มันเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องได้ไหม times the world I make I would have made you a believer จะทำให้เป็นคนศรัทธาทีนี้เรามีแอปเปิลอีกแล้วจำ New Woman ได้ไหมใน New Woman เราเห็นลูกแอปเปิลเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงเราตอนนี้เล็บจากดำกลายเป็นแดงแล้วแอปเปิลมีแดงบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองหรือสีเขียวแต่อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของแอดัมกับอีฟด้วยเขากัดแอปเปิลเป็นผู้หญิงที่กัดที่ทำให้ผู้ชายบาปแล้วจากผู้ชายบาปกลายเป็นทั้งโลกทั้งใบก็กลายเป็นผู้บาปด้วยเกิดจากแอปเปิลนี้เองแล้วแอปเปิลเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงลิซ่าอาจจะบ่งชี้ถึงความไม่ยุติธรรมทำไมผู้หญิงต้องตกเป็นเหยื่อตลอดเป็นสาเหตุที่ผู้ชายชอบอ้างอิงว่าเป็นคนที่เกิดเหตุหรือทำผิดทำให้ทุกอย่างพังกระจาย you a believer, but it's sure เขากำลังรับแอปเปิลเหมือนตั้งใจจัดนะเหมือนอีฟในพระคัมภีร์ word aside. ในพระคัมภีร์เขาบอกว่าซาตานหรือเรื่องเล่าที่เด็กๆเรียนซาตานอยู่ในต้นไม้แล้วอีฟเห็นต้นแอปเปิลแล้วซาตานเขาก็ลงมาเป็นรูปแบบของงูเรากำลังคุยกับงูแล้วงูทาบทามที่จะกัดแอปเปิลจนได้บอกว่าไม่เป็นไรนะลูกนะกินได้หิวข้าวแอปเปิลมันดูสวยๆก็เราเห็นทีนี้มีต้นไม้แต่สิ่งที่แปลกกับต้นไม้ต้นนี้คือมันกลับด้านเราเห็นรากต้นไม้กำลังชี้ถึงท้องฟ้าก็เหมือนกับว่าลิซ่ากำลังบอกว่าจริงๆทุกอย่างที่เรียนมามันกลับด้านกันเนาะเราตอนนี้ภาพไม่รู้มันจะกลับด้านหรือมันจะตั้งให้ถูกต้องไม่รู้ด้านไหนมันถูกด้านไหนไม่ถูก Every single night ไม้ต้นไม้มันกำลังหมุนอยู่ to be born again. to be born again baby ก็เขาเกิดมาใหม่แล้วดูต้นไม้มันกลับด้านเลยแล้วรากกำลังชี้เหมือนหัวแห้วลิซ่าอาจจะกำลังสื่อว่าทุกอย่างที่เรียนมาว่าผู้หญิงไม่ดีผู้หญิงเป็นสาเหตุที่เราเป็นผู้บาปเราต้องตกนรกอาจจะกลับด้านกันนะอาจจะไม่ถูกต้องทีนี้เรากลับไปเป็นขาวดำI could have made you pray to Jesus อาจจะทำให้อธิษฐานถึงพระเยซูได้นะพระเยซูอาจจะอ้างอิงว่าเป็นตัวเขาเอง Jesus, what it's all แล้วทีนี้เรามีดอกไม้สีขาวจำได้ไหม New Woman ดอกไม้ก็มีเหมือนกันสัญลักษณ์ของผู้หญิงดอกไม้แอปเปิล due to the แล้วทีนี้ต้นไม้มันกลับด้านแต่มันไม่กลับด้านลิซ่ากลับด้านแล้วตกลงด้านไหนถูกกันแน่ every single ทุกๆค่ำคืน night. แล้วเด็ดแอปเปิล To be born again, baby. To be born. แล้วนี่คือฉากที่4นะครับฉากที่4ก็คือ Femme Fatale Season like the cinnamon the way getting rid of him เหมือนเขากำลังทิ้งผู้ชายเหมือนกำลังโรยเครื่องปรุงเหมือนซินนามอน I'm only gonna make you need religion at the minimum ผู้ชายจะต้องเศร้าจนต้องแสวงหาพระเจ้าเนื่องจากว่าเขาเศร้ามากที่ต้องจากกับผู้หญิงคนนี้ Religion at the minimum, and I'ma do it diligent.
I'm a do a diligent I'm a แปลว่า I'm going to I'm gonna I'm looking for a synonym คือคำศัพท์สองคำที่มีความหมายคล้ายๆกันซึ่งเขากำลังหา synonym คือเนื้อคู่ผู้ชายไม่ได้เป็นเนื้อคู่เขากำลังหาคนที่เป็นเนื้อคู่มากกว่านี้ I'm looking for a synonym. I'm trying to find the words to tell him. trying to find the words to tell him I ain't even feeling him เขาไม่รู้จะบอกผู้ชายว่ายังไงจริงๆเขาไม่เหมาะกันแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเนื้อคู่เขาอยากเลิกกันเหอะ I ain't even feeling this. เขาอธิษฐาน don't ever let me be deficient อย่าทำให้ดิฉันขาด I'll never be deficient in. So you could wake up. wish that you could wake up and then take me like a vitamin เขาอยากจะเจอผู้ชายพอตื่นเช้าเขาก็สู่ผู้หญิงขึ้นมาผู้หญิงเข้ามาเหมือนเป็นวิตามินมันเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเขาได้ Don't take me like a vitamin. I learned the hard way to I learned the hard way to let go now and save my soul เขาก็เข็ดแล้วนะเขาก็ต้องปล่อยทิ้งไปถ้าอยากจะอยู่รอดนี่คือ save my soul ซึ่งเป็นคำพูดที่ชาวคริสต์ born again จะพูดต้อง save your soul กว่าจะ born again ได้ก็เขาอยาก save your soul เขาอยากจะให้วิญญาณให้อยู่รอด let go now and save my soul. เขาเห็นดอกไม้เหมือนใน New Woman นาฬิกาเห็นสัญลักษณ์ทุกอย่างที่เราเห็นมาตอนนี้มันจุกเราเห็นเรียงกันเร็วมากเมื่อกี้ตอนนี้เป็นฉากที่5มันแปลกมากมีรถยนต์ซึ่งพอดูเรื่องนี้ผมนึกถึงหนัง Back to the Future Back to the Future มาจากปี 1985 แล้วเห็นรถไม่รู้รถเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเราทำไมต้องมีผ้าปูไปปูด้วยแต่ข้างบนยังเป็นแสงสว่างก็เป็นพระเจ้าลองดู You try just a little more. If you try just a little more times You ทีนี้เราเห็นว่าฉากที่ 5 คือ Joan of Arc Joan of Arc เรารู้ว่าเขาชอบแต่งชุดเกราะเหมือนผู้ชายแล้วนี่คือสิ่งที่ต้องขึ้นศาลแล้วโดนประหารชีวิตด้วยจริงๆมีหลายสาเหตุแต่เขาหาว่า Joan of Arc ชอบแต่งตัวเป็นผู้ชายซึ่งมันบาปในพระคัมภีร์พระเจ้าบอกว่าผู้หญิงห้ามแต่งตัวเป็นผู้ชายเขาอ้างว่ามันเขียนว่าอย่างนั้นฉะนั้น Joan of Arc ต้องโดนประหารชีวิตแต่ทีนี้เราเห็นว่าผู้หญิง3คนกำลังแต่งชุดเกราะโอเคไม่เกราะเท่าไหร่แต่เราเป็นมันจะบ่งชี้ถึงชุดเกราะของทหารถึงเหมือน Joan of Arc believer would have shown you what it's like. แล้วมีไข่มุกขึ้นมาก็เป็น pearl necklace จริงๆ pearl necklace มีความหมายอื่นๆก็ไม่บอกดีกว่าแต่ทีนี้ would have showed you what it's like อาจจะให้เห็นว่ามันเป็นยังไงก้อนหินนี้มันน่าสนใจมากมันจะเหมือนก้อนหินในโบสถ์ที่เป็น Memorial Chapel ของ Joan of Arc ไม่แน่ใจว่าก้อนหินนั้นจริงๆเป็นบ่งชี้ถึงอะไรท่านผู้ชมช่วยบอกด้วยนะ To be born again, babe. To be born again ก็เหมือนทหารเหมือน Joan of Arc เลยเขากล้าที่จะเป็น born again ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ผู้หญิงต้องโดนประหารชีวิตถ้าแต่งตัวแบบนี้ถ้าทำแบบนี้ถ้ากล้าแสดงออกเขาอยากจะ born again เป็นสตรีใหม่เป็นผู้เกิดมาใหม่ To be born again. You stay just a little bit. ก็เหมือนเดิมถ้าอยู่อีกไม่กี่คืนก็จะทำให้เชื่อจะทำให้ศรัทธาจะทำให้อธิษฐานถึงพระเยซูซึ่งตอนนี้ลิซ่ากับพระเยซูกับพระเจ้าก็มันป่วนกันหมดเลย Would have showed you to the light. showed you to the light จะให้เห็นสิ่งศรัทธาทุกค่ำคืน to be born again โอ้นี่น่าสนใจมากที่บอกว่าจริงๆเราต้องเห็นเพลงทุกเพลงของลิซ่าที่จะเข้าใจภาพกว้างของเขาจริงๆเพลงนี้เป็น F minor ถ้าเราดู New Woman เป็น A minor แต่เป็น pentatonic scale เป็น riff ซึ่งเป็น riff จาก New Woman ด้วยเขาใช้ตัวนั้นมาใช้ในเพลงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้มี continuity หรือมีเรื่อง common theme ระหว่างแต่ละเพลง Baby, baby, to be born again. แต่ตอนนี้เราย้อนกลับไปดูทุกฉากที่มีอยู่ตั้งแต่ต้นคลิป To be born again, baby. To be born again. จากขาวดำอีฟกับต้นไม้ที่กลับด้าน Baby, baby.
จริงๆเห็นรูปภาพเมื่อกี้อาจจะเหมือนแม่ชีคริสต์ด้วยหรือพระมารียา To be born again. อันนี้เหมือนพระมารียาในรูปภาพหรือแม่ชีคริสต์ To be born again, baby. To be born again. To be born again baby to be born again โอ้โหลึกซึ้งมากนะรู้สึกยังไงบ้างขอขอบคุณมากๆทุกท่านที่ได้ชมมาแล้วที่ได้สนับสนุนด้วยนะครับถ้ายังไม่ได้ติดตามช่วยติดตามด้วยนะครับผมชอบมากที่จะทำคลิปแบบนี้แล้วคลิปที่เกี่ยวข้องกับทั้งวัฒนธรรมภาษาแล้วอนุรักษ์ภาษาไทยของเราครับขอขอบคุณมากๆที่ได้สนับสนุนนะครับผมเจนะครับสวัสดีครับ